เพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมวิโรจน์ Run Stop เช่นเคยนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับขั้นตอนการติดตั้งสำหรับวันนี้จะมาพบกับ Revo ขับ 2 กับคาลิเปอร์รุ่น RS2 4 พอร์ตใหญ่ของทาง Run Stop ตัวที่ผมกำลังถืออยู่นี่ครับเดี๋ยวเราตามมาชมกันว่าขั้นตอนการติดตั้งคาลิเปอร์ตัวนี้เป็นไงกันบ้างเชิญครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรถ Vigo ขับ 2 กับชุด Caliper Run Stop RS2 4 พอร์ตนะครับก็อย่างที่ทราบก็คือไปลองทดสอบในขณะที่ฝนตกนะครับก็ถนนอาจจะมีความรู้สึกว่าจะค่อนข้างลื่นเล็กน้อยแต่ด้วย Caliper 4 พอร์ตของตัว RS2 ตัวนี้ก็ทำให้เบรกได้อย่างมั่นใจทีเดียวยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมในไชเนอร์ต่างๆของทาง Run Stop ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Run Stop Official นะครับยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ